เดี๋ยวเรามาดูปู่ทำ371ค่ะรถชานเมืองกรุงเทพปราจีนบุรีกำลังเอาเข้าไปเทียบไว้ในชานชาลาที่ 9ขบวนคู่กายมาทีไรไม่เคยทันสักทีขบวนธรรมดาที่211กรุงเทพตะพานหินออกจากชานชาลาที่7สถานีกรุงเทพหัวลำโพงเที่ยง55 นาที
ปู่ธรรม207 นครสวรรค์ออกมาไม่ทันอีกแล้วขบวนชานเมืองที่3714519ทำขบวน